ให้ดูปลากินลินกันนะครับปีนี้ไดนิชิได้ทำกินลินโชว่านะครับเยอะเลยสวยๆด้วยนะครับมาดูกันนะครับเป็นไงกันบ้างครับโชว่านะครับกับเราเป็นนิดต่อยกินด้วยนะครับไกลๆไหมครับตันโจอยู่หลายตัวนะครับกลมๆครับปีนี้เลือกเก็บเบนนิกอยเหมือนกันนะครับตัวที่โครงสร้างดีๆคุณภาพดีๆก็เก็บเอาไว้นะครับแล้วมาชมกันใหม่นะครับ